Hello everyone, my name is Teacher Pam and Teacher Star and Teacher Melody. So how are you today? Okay, very good. So Teacher Pam is happy. How about Teacher Star? Great. And Teacher Melody? I'm strong. Okay, very good. So everybody is happy. So today we're going to make krathong. So do you know what is krathong? Meaning of the Loy Krathong song. On the full moon day of the 12th lunar month, as the water rises high at the river banks, we all men and women will gather to celebrate the Loy Krathong day. Float the krathongs away, float the krathongs away. Having floated the krathongs away, please come and dance the ramwong. Dance away on Loy Krathong day, dance away on Loy Krathong day. Making merits make us happy. Making merits make us happy. Are you ready? Okay, let's go. Okay, so what are the things that we need to make krathong? First, we need a banana trunk. And we also need banana leaves. And some flowers. A scissor, a stick, or a pin. Okay. Reminders. Please ask your parents for a help when doing krathong. Be careful when using scissor. Be careful when putting sticks or pins. You need your parents' guidance to do the krathong.12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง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 กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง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 กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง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 กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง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 กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ